ต่อจากนี้ตำนานอสูรกายใต้ท้องทะเลลึกอย่างคราเคนที่คอยจมเรือและทำร้ายจับลูกเรือกินอาจจะไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเล่าประดัมปราของชาวนอร์สอีกต่อไปเมื่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ย้อนเวลากลับไปไกลถึง100ล้านปีเพื่อเปิดโปงความลับนี้ครับนักวิทยาศาสตร์ค้นพบสัตว์ใหญ่ไร้กระดูกสันหลังขนาดยักษ์ที่มีความยาวเกือบ20เมตรซึ่งนอกจากจะมีกำลังในการฉีกกระชากเหยื่อแล้วก็ยังมีสติปัญญาที่ซับซ้อนสามารถวางแผนและมีวิวัฒนาการที่เทียบชั้นได้กับสัตว์ชั้นสูงซึ่งการค้นพบนี้ทำให้มันก้าวขึ้นมาตีเสมอเจ้าสมุทรอย่างโมซาซอร์กิ้งก่าทะเลนักล่าและเคลโตไซรีนาฉลามยักษ์ในยุคไดโนเสาร์ได้อย่างไรคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในช่วงปลายยุคคริเทเชียสโดยเฉพาะในช่วงยุคย่อยซีโนมาเนียนไปจนถึงคัมพาเนียนหรือประมาณ100 ถึง 72 ล้านปีก่อนมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือนั้นเต็มไปด้วยอันตรายช่วงเวลาดังกล่าวเป็นยุคที่ระดับน้ำทะเลทั่วโลกขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์ทำให้เกิดระบบนิเวศทะเลน้ำตื้นที่อุดมสมบูรณ์และเอื้อต่อการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมาแบบเรียนวิทยาศาสตร์มักจะสอนว่าระบบนิเวศทางทะเลในมหายุคมีโซโซอิกถูกปกครองโดยสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดมหึมาเช่นโมซาซอร์ซึ่งเป็นกิ้งก่าทะเลนักล่าและเพซิโอซอร์สัตว์เลื้อยคลานคอยาวแต่ว่าการค้นพบครั้งสำคัญของทีมนักวิจัยนานาชาตินำโดยศาสตราจารย์ยาสุฮิโรอิบะจากมหาวิทยาลัยฮอกไกโดร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยรัวโบคุมประเทศเยอรมนีได้พลิกโฉมความเข้าใจนี้โดยพวกเขาได้ศึกษาฟอสซิลจากชั้นหินเพนเดอร์ฟอร์เมชันภายในกลุ่มหินนาไนโมบนเกาะแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาและกลุ่มหินเยโซบนเกาะฮอกไกโดจนสามารถระบุการมีอยู่ของหมึกยักษ์ในสกุลนานาอิมโมทิวทิสจำนวน2สปีชีส์ซึ่งถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของหมึกมีครีบหรือเซอราตาโดยชนิดแรกคือ Nano Immotiltis gillespii ซึ่งคาดว่ามีความยาวลำตัว 0.67 ถึง 1.84 เมตรและเมื่อรวมหนวดจะยาวได้ถึง 2.8 ถึง 7.7 เมตรแต่อีกชนิดที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการบรรพชีวินวิทยาคือ Nana Immotiltis hackati ซึ่งจากการคำนวณเปรียบเทียบสัดส่วนพบว่าส่วนลำตัวของมันนั้นยาวถึง 1.5 เมตรถึง 4.4 เมตรและมีความยาวรวมหนวดได้ตั้งแต่ 6.6 ไปจนถึง 18.6 หรือเกือบ 19 เมตรขนาดที่มโหฬารนี้ทิ้งห่างหมึกกล้วยยักษ์ในยุคปัจจุบันที่เคยมีการประเมินไว้ว่าจะมีความยาวรวมหนวดเพียง 12 ถึง 13 เมตรเท่านั้นเฟอร์นันโด แองเจล เฟอร์นันเดส อันวาเรสนักสัตววิทยาจากสถาบันสมุทรศาสตร์แห่งสเปนกล่าวว่าไม่คาดคิดเลยครับว่าจะได้พบกับหมึกที่มีขนาดมโหฬารระดับนี้สัตว์สายพันธุ์นี้ก้าวขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกและพิสูจน์ว่าสัตว์เนื้ออ่อนก็สามารถวิวัฒนาการตัวเองขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้หนึ่งในความท้าทายที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเจอมาโดยตลอดคือสัตว์จำพวกหมึกเป็นสัตว์ที่มีเนื้อเยื่ออ่อนทำให้พวกมันนั้นแทบจะไม่หลงเหลือซากเป็นฟอสซิลเลยเมื่อการเวลาผ่านไปชิ้นส่วนเดียวที่รอดพ้นจากการเน่าเปื่อยคือจะงอยปากซึ่งเป็นโครงสร้างกรามที่ทำจากสารไคตินวัสดุที่มีความแข็งแรงชนิดเดียวกับที่พบในเปลือกแมลงเมื่อผ่านการเวลาหลายสิบล้านปีกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เรียกว่าไดอะเจเนซิสได้เปลี่ยนสภาพทางเคมีของสารไคตินเหล่านี้ให้กลายเป็นแร่ฟูออราพาไทต์ซึ่งเป็นแร่ในกลุ่มฟอสเฟตที่มีความแข็งแรงทนทานต่อการผุกร่อนและทนทานต่อกรดตามธรรมชาติสูงมากทำให้รูปทรง3มิติของจะงอยปากถูกรักษาเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ทว่าฟอสซิลจะงอยปากเหล่านี้มักถูกซ่อนอยู่ลึกภายในก้อนหินคอนกรีชันซึ่งหากใช้สิวหรือค้อนกระเทาะออกแบบวิธีดั้งเดิมก็จะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำลายหลักฐานชิ้นสำคัญนี้จนแหลกละเอียด
ทีมวิจัยจึงได้นำเทคโนโลยีแห่งอนาคตมาไขความลับในอดีตภายใต้ชื่อ Digital Fossil Mining ซึ่งก็คือการใช้เครื่องสแกนความละเอียดสูงในการค่อยๆฝนเนื้อหินออกทีละชั้นบางๆอย่างระมัดระวังและถ่ายภาพเก็บไว้ในทุกๆชั้นตัดจากนั้นจึงป้อนข้อมูลภาพมหาศาลนี้ให้กับระบบปัญญาประดิษฐ์ประเภท Zero Shot Learning ซึ่งสามารถวิเคราะห์ตรวจจับและประกอบภาพ3มิติของโครงสร้างจะงอยปากที่ซ่อนอยู่ภายในหินได้อย่างแม่นยำโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีชุดข้อมูลการฝึกสอนล่วงหน้าสำหรับฟอสซิลชนิดนี้มาก่อนเลยนวัตกรรมนี้ช่วยให้ค้นพบฟอสซิลกรามเพิ่มเติมถึง12ชิ้นจากกลุ่มตัวอย่างหินที่ไม่พบร่องรอยใดๆจากภายนอกหากมองลึกลงไปในมุมมองทางวิวัฒนาการเรื่องราวของหมึกยักษ์เหล่านี้คือบทพิสูจน์ของความมหัศจรรย์แห่งการเอาตัวรอดจริงๆครับเพราะบรรพบุรุษของสัตว์จำพวกหมึกเริ่มต้นในยุคแคมเบรียนเมื่อราว530ล้านปีก่อนจากการมีเปลือกหุ้มเพื่อป้องกันตัวคล้ายกับหอยทากทะเลแต่ว่าเมื่อต้องการความคล่องตัวพวกมันจึงค่อยๆเกิดกระบวนการนำเปลือกเข้าไปไว้ภายในและลดรูปเปลือกลงซึ่งเกิดขึ้นอย่างเด่นชัดในช่วงกลางมหายุคพาลิโอโซอิกในขณะที่สัตว์มีกระดูกสันหลังที่เป็นผู้ล่านั้นลดรูปเกล็ดและเกราะแข็งเพื่อสร้างผิวหนังที่เรียบลื่นเพื่อความรวดเร็วหมึกนั้นกลับเลือกที่จะสละเปลือกนอกเพื่อแลกกับความยืดหยุ่นการว่ายน้ำที่ปราดเปรียวรวมไปถึงการขยายขนาดของตับและที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาระบบประสาทและสมองนักวิทยาศาสตร์ทราบเรื่องนี้ได้อย่างไรคำตอบนั้นคือมันถูกสะท้อนให้เห็นผ่านโครงสร้างจะงอยปากโดยพบว่ารอยสึกหรอบนกรามของมันนั้นมีความไม่สมมาตรกล่าวคือมีรอยลึกทางขอบด้านขวามากกว่าด้านซ้ายอย่างชัดเจนในหลายๆตัวอย่างซึ่งศาสตราจารย์ยอร์กมุทเทอร์โลสให้ความเห็นว่าการใช้งานเพียงด้านเดียวชี้ให้เห็นว่าสมองของพวกมันได้รับการพัฒนาไปค่อนข้างดีแล้วซึ่งร่องรอยนี้คือหลักฐานของพฤติกรรมความเป็นข้างที่ถนัดซึ่งคล้ายคลึงกับการถนัดขวาหรือซ้ายของมนุษย์พฤติกรรมการถนัดข้างในอาณาจักรสัตว์นั้นมักจะเชื่อมโยงกับกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการเรียนรู้จดจำรูปแบบที่ซับซ้อนและมีกลยุทธ์ในการเอาตัวรอดขั้นสูงเช่นโลมาหรือไพรเมทในทางชีววิทยาพฤติกรรมนี้บ่งบอกถึงการแบ่งแยกการทำงานของซีกสมองและเชื่อมโยงกับสัตว์ที่มีสติปัญญาระดับก้าวหน้าชี้ให้เห็นว่าหมึกยักษ์ยุคครีเทเซียสไม่ใช่แค่อสุรกายที่ไล่กัดกินเหยื่อตามสัญชาตญาณแต่ว่ามันมีกระบวนการคิดการวางแผนและรู้จักพลิกแพลงวิธีการใช้หนวดและกรามในการล้มเหยื่ออย่างแยบยลขากรรไกรล่างของหมึกชนิดแฮกการ์ตี้มีความยาวส่วนของหมวกจะงอยถึง 86.2 มิลลิเมตรในขณะที่ชนิดจีเลสกีไอยาว 39.6 มิลลิเมตรมันมีรูปทรงคล้ายพลั่วและมีส่วนของปีกขากรรไกรที่กว้างขวางเพื่อรองรับกล้ามเนื้อมหาศาลอีกทั้งข้อมูลภาพ3มิติยังเผยให้เห็นถึงพฤติกรรมการล่าที่ดุเดือดฟอสซิลจะงอยปากมีสภาพสึกหรออย่างหนักหน่วงมีทั้งรอยบิ่นรอยขูดขีดที่ยาวได้ถึง5มิลลิเมตรและรอยแตกขวางที่เกิดจากแรงเฉือนเกินขีดจำกัดในตัวอย่างของหมึกที่โตเต็มวัยจะงอยปากของมันถูกกัดกร่อนหายไปมากถึง 10% ของความยาวทั้งหมดร่องรอยเช่นนี้ยืนยันถึงพฤติกรรมการกินอาหารซึ่งใช้การบดเคี้ยวสัตว์ที่มีเปลือกแข็งเป็นประจำแตกต่างจากหมึกทั่วไปในปัจจุบันที่มักจะหลีกเลี่ยงของแข็งเนื่องจากการบดขยี้โครงสร้างแข็งต้องใช้แรงกดมหาศาลซึ่งเสี่ยงต่อการทำลายอวัยวะบดเคี้ยวของตัวมันเองหากไม่มีกล้ามเนื้อที่ทรงพลังมากพอนักวิจัยจำลองภาพการล่าว่ามันน่าจะใช้หนวดโอบรัดและควบคุมเหยื่อขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหอยแอมโมไนท์สัตว์กลุ่มครัสเตเชียนเต่าทะเลปลาขนาดใหญ่อย่างไซแฟกตินัสที่มีความยาวถึง5เมตรหรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานทางทะเลซึ่งแทนที่จะกลืนเหยื่อลงไปทั้งตัวหมึกยักษ์จะใช้หนวดและกล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งฉีกกระชากชิ้นส่วนเหยื่อออกมาทีละชิ้นก่อนส่งเข้าสู่จะงอยปากเพื่อฉีกและบดขยี้กระดูกอย่างเหี้ยมโหดสิ่งเหล่านี้ทำให้ศาสตราจารย์อิบะเปรียบเทียบว่ามันคือวาฬเพชฌฆาตและปลาฉลามขาวแห่งโลกของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังในโลกของวิทยาศาสตร์ความน่าเชื่อถือมาจากการถกเถียงและตั้งคำถามแม้หลักฐานจากฝั่งของศาสตราจารย์อิบะจะชี้ว่านี่คือเพชฌฆาตแห่งผิวน้ำที่กินสัตว์ขนาดใหญ่แต่ก็ยังมีมุมมองจากนักบรรพชีวินวิทยาอีกฝากฝั่งที่เสนอข้อโต้แย้ง
ดยศาสตราจารย์ยาคอบบินเทอร์จากมหาวิทยาลัยบริสตอลแย้งว่าแม้การค้นพบนี้จะน่าสนใจแต่การสรุปว่าพวกมันล่าสัตว์เลื้อยคลานทางทะเลขนาดยักษ์อาจจะเป็นการด่วนสรุปเกินไปเพราะกระบวนการบดขยี้เหยื่อขนาดใหญ่ต้องใช้เวลานานและสิ้นเปลืองพลังงานมากพวกมันอาจเลือกล่าเหยื่อที่มีขนาดเล็กกว่าแต่มีเปลือกแข็งอย่างครัสเตเชียนเพื่อให้คุ้มค่ากับพลังงานที่เสียไปมากกว่านอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าฟอสซิลเหล่านี้ถูกพบในชั้นหินที่ก่อตัวขึ้นในเขตทะเลตื้นชายฝั่งหรือทะเลปิดหมึกยักษ์เหล่านี้จึงอาจจะมีวิถีชีวิตแบบหากินตามหน้าดินซึ่งหากเป็นเช่นนั้นโอกาสที่พวกมันจะว่ายน้ำขึ้นไปแข่งขันหรือปะทะกับโมซาซอร์หรือเพลซิโอซอร์ที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในทะเลเปิดก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยกว่าที่จินตนาการไว้ในขณะที่ดร.อาร์เดียล ครอมเมกเกอร์จากมหาวิทยาลัยอลาบามาก็ได้กล่าวเสริมว่าการจะยืนยันพฤติกรรมการกินได้อย่างแท้จริงคงต้องรอจนกว่าเราจะค้นพบฟอสซิลหมึกยักษ์ที่มีเศษซากอาหารหรือกระเพาะอาหารหลงเหลืออยู่ผลกระทบของการศึกษานี้อาจพลิกกระดานประวัติศาสตร์บรรพชีวินวิทยาได้เพราะความเชื่อที่ยึดถือกันมากว่า400ล้านปีที่ว่ามหาสมุทรเป็นอาณาจักรของสัตว์มีกระดูกสันหลังเท่านั้นได้ถูกปัดทิ้งไปสัตว์เนื้ออ่อนที่เริ่มต้นจากการเป็นเพียงเหยื่อตัวเล็กๆได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพทางวิวัฒนาการที่สามารถขยายขนาดทิ้งเกราะป้องกันและสร้างสติปัญญาจนก้าวขึ้นมาท้าทายเจ้าสมุทรได้สำเร็จศาสตราจารย์จอห์นลองจากมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์สได้กล่าวทิ้งท้ายว่าทะเลในยุคครีเตเชียสนั้นชุกชุมไปด้วยนักล่าขนาดยักษ์ทั้งฉลามสัตว์เลื้อยคลานทางทะเลและแอมโมไนต์การได้รู้ว่ามีหมึกยักษ์นั่งอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเหล่านั้นด้วยก็ถือเป็นการค้นพบที่สำคัญทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันมีการคาดการณ์ว่าภายใต้พื้นที่ร่องลึกก้นสมุทรที่ยังไม่ได้รับการสำรวจอีกกว่า 80%อาจจะมีซากฟอสซิลของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดยักษ์สายพันธุ์อื่นๆที่รอการค้นพบอยู่อีกมากซึ่งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนี้จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยปลดล็อกข้อเท็จจริงแห่งบรรพการได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นในอนาคตอันไกล